ก็รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะครับก็ระทึกกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของถามว่าทุกวันนี้ในคนไทยที่ติดอยู่ในเครดิตบูโรเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยนะแล้วก็เมื่อไปใช้หนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็โทรไปถามเมื่อไหร่ผมจะหลุดจากเครดิตบูโรเมื่อไหร่ผมจะหลุดจากเครดิตบูโรเฮ้อรอไปเลยครับ3 ปีหมายความว่าแม้ว่าจะชำระหนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วชื่อเราก็ยังคงติดอยู่ที่เครดิตบูโรอีก3 ปีเขาเรียกว่าติดแบบประวัติทีนี้นะครับ3 ปีแล้วเนี่ยรวมกับการที่ธนาคารเนี่ยเขาจะต้องไปจัดทำกระบวนการของเขาอะไรต่ออะไรของเขานะครับอันเนื่องมาจากลูกหนี้ไปเบี้ยวเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นหรือด้วยความตั้งใจเนี่ยธนาคารเนี่ยเขาใช้เวลา5 ปีนะ5 ปีเสร็จสับแล้วเคลียร์ปั้งเสร็จจบเรียบร้อยปั๊บนะครับเครดิตบูโรเอาประวัติค้างอีก3 ปีมันเป็น8 ปีคุณพิชัยท่านมาเห็นท่านก็บอกว่าโอ้โหมันไม่ไหวนะเงี้ยมันต้องขอลดลงหน่อยสินะครับว่าจะยังไงกันแบบไหนแล้วก็เลยกลายเป็นดราม่าเล็กๆนะในกลุ่มของนักข่าวสายเศรษฐกิจว่าคุณสุรพลนะครับซึ่งท่านเป็นเบอร์ 1ของเครดิตบูโรเนี่ยนะท่านก็ออกมาแบบอธิบายง่ายๆบอกโอ้โหมันต้องอย่างนี้นะอย่างโง่นะอย่างนั้นนะอะไรต่อไม่ไรสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้นะครับคุณพิชัยก็บอกว่าอ่ะถ้างี้เอางี้ก็แล้วกันถ้างั้นเอางี้ก็แล้วกันเอาเข้าที่ประชุมครม.เศรษฐกิจไปซะเมื่อวานเนี้ยนะครับอย่างที่พี่ต้นว่าก็คือในที่ประชุมครม.เศรษฐกิจนะก็เป็นการประชุมครั้งที่2ของรัฐบาลชุดนี้คุณพิชัยชุนหวชิระในฐานะที่เป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวหลังจากประชุมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับบอกว่ากระทรวงการคลังเนี่ยนะครับได้มีการนำนะครับได้มีการนำเรื่องนี้นะครับเรื่องของการลดเวลาในการติดเครดิตบูโรเนี่ยเข้าหารือในที่ประชุมสุดท้ายแล้วนะครับไม่รู้อีท่าไหนเป็นมติที่ประชุมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่คุณพิชัยท่านบอกว่าท่านเนี่ยเตรียมที่จะไปหารือกับธนาคารในประเทศไทยนะถามว่าไปหารือเพื่ออะไรเพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือผู้ที่ติดแบล็คลิสต์ในเครดิตบูโรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ขีดเส้นใต้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มลูกหนี้รหัส21ถามว่ารหัส21คืออะไรนะครับก็คือลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระเกินกว่า90 วันแต่ว่าสาเหตุในการค้างชำระเกิน90 วันเนี่ยมันเกิดจากผลกระทบนะครับจากสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะบ้านเรานี่ก็คือในกลุ่มนี้ก็คือว่าเป็นลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด19นะตรงนี้มีอยู่4 ล้านคนโดยประมาณนะครับ4 ล้านคนไม่สามารถที่จะออกจากเครดิตบูโรได้นะณเวลานี้ก็ชีวิตก็เขาเริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้นเริ่มมีรายได้แล้วแต่ว่ามันติดแบล็คลิสต์อยู่อ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณพิชัยก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะหาโอกาสไปคุยกับธนาคารประเทศไทยว่าพอจะมีมาตรการอะไรที่จะยืดหยุ่นได้บ้างนะครับโดยเรื่องของเครดิตบูโรเนี่ยครับประเทศไทยเนี่ยเดินตามมาตรฐานในต่างประเทศก็คือ5+3ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าขั้นตอนกระบวนการของธนาคารเขาที่เขาจะต้องเคลียร์เนี่ยคือ5 ปีนะครับแล้วก็จบเสร็จสับเรียบร้อยเคลียร์จบปั๊บโอ้ยมันไม่เร็วหรอกนะลงรอไปเถอะอีก3 ปีเฮ้ยผมเคลียร์ไปแล้วนี่ไม่ได้ต้องรออีก3 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือการตัดหนี้เสียสถาบันการเงินเนี่ยจะใช้เวลา5 ปีจากนั้นลูกหนี้นะครับในกลุ่มนี้จะถูกเก็บประวัติไว้ที่เครดิตบูโรอีก3 ปีนะครับการหารือเนี่ยคุณพิชัยก็บอกว่าอยากจะช่วยเหลือลูกหนี้ในกลุ่มรหัส21ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ลูกหนี้ในกลุ่มนี้อย่างที่ผมบอกอะเริ่มฟื้นละแต่ว่ามันยังติดปัญหาเครดิตบูโรอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนเฉพาะลูกหนี้ในกลุ่มนี้นะเฉพาะลูกหนี้ในกลุ่มนี้เหลือ3+3ก็คือขอให้ธนาคารเนี่ยลดเวลาจาก5 ปีเนี่ยเหลือ3 ปีนะครับแล้วก็ไปติดประวัติเครดิตบูโรอีก3 ปีอันนี้จะช่วยได้4 ล้านคนนะครับแต่ว่าจะต้องหารือธนาคารประเทศไทยก่อนว่าจะทำยังไงได้บ้างทีนี้ก็บอกว่าแหมไอ้5 ปีเหลือ3+3เดิมทีเป็น5+3มันเหลือ3+3เนี่ยทำไมมัน3+1ไม่ได้เหรอครับหรือ3+1.5ไม่ได้เหรอนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละนะครับแม้ว่าจะเป็นลดระยะเวลาทางธนาคารนะครับ3 ปีแล้วเนี่ยอีก3 ปีเนี่ยคือใจมันจะขาดอ่ะคือใช้หนี้ไปแล้วอ่ะยังทำอะไรไม่ได้ต้องนั่งนิ่งๆดูชาวบ้านเขาเลยประมาณนี้ถูกไหมครับอันนี้ก็อาจจะว่ากันไปทีนี้ประเด็นก็คือว่าเล่ามาเนี่ยนะครับคำก็หารือธนาคารแห่งประเทศไทย2 คำก็หารือธนาคารแห่งประเทศไทยทำไมกระทรวงการคลังจะต้องไปหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างนี้ครับเครดิตบูโรเนี่ยทำงานภายใต้คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลเครดิตมีชื่อย่อกคคกไก่คอควายคอควายนี่แหละนะครับซึ่งกคคเนี่ยมีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นประธานแล้วก็มีรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยครับเป็นรองประธานคณะกรรมการชุดนี้
นะครับส่วนในการเปลี่ยนกฎระเบียบต่างๆนะครับรวมทั้งเนี่ยการลดระยะเวลาในการติดแบ็กลิสต์ในเครดิตบูโรเนี่ยครับคณะกรรมการนะครับชุดนี้เนี่ยคือกคคเนี่ยนะครับมีอำนาจในการพิจารณาไม่ต้องไปแก้กฎหมายคณะกรรมการชุดนี้ดำเนินการได้เลยนะครับขณะเดียวกันนะก็คุณพิชัยก็บอกว่าการให้ความช่วยเหลือด้านการเงินกับผู้ประกอบการในกลุ่ม SME ที่เช้าวันนี้เนี่ยนะครับสื่อพากันพาดหัวข่าวเนี่ยว่ารัฐบาลจะใส่เงินอีก 55,000 ล้านนะครับเพื่อที่ไปช่วย SME เนี่ยเขาช่วยแบบนี้ครับเขาบอกว่าจะไปช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับผู้ประกอบการในกลุ่ม SME ที่ได้รับความเดือดร้อนจากแหล่งเงินทุนเนี่ยที่ประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานรับทราบแนวทางการแก้ปัญหานะครับเขาบอกว่าในที่ประชุมครม.ชุดใหญ่วันนี้เนี่ยนะครับก็จะนำผลของผลการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานเนี่ยเข้าสู่ครม.ชุดใหญ่นั่นก็คือกระทรวงการคลังเนี่ยจะเสนอโครงการ PGS 11หรือ PGS 11นะครับโดยจะให้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยเนี่ยค้ำประกันเงินกู้สูงสุด10 ปีรายละไม่เกิน40 ล้านบาทนะครับมีวงเงินทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ 50,000 ล้านเพื่อที่ไปช่วย SME ตรงเนี้ยผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันเป็นทางออกที่ดีนะครับ PSG เนี่ยมันเป็นทาง PGS พันโทษ PGS เนี่ยมันเป็นทางออกที่ดีสำหรับ SME แล้วก็ไอโครงการเนี้ยไอ PGS เนี่ยเขาทำแล้วถึง10 ครั้งทำแล้ว10 ครั้งนะครับแล้วก็เนี่ยก็ยังหมุนกันไปหมุนกันมาหมุนเงินกันไปหมุนเงินกันมาอยู่วิธีการก็คือว่าพอตั้งวงเงินมาปั๊บนะครับก็ให้ SME เนี่ยเข้าไปกู้กับธนาคารพาณิชย์นะเข้าไปกู้ธนาคารพาณิชย์เสร็จสับเรียบร้อยบสยเนี่ยเข้าไปค้ำประกันเงินกู้นะครับในกรณีที่เกิดนะครับเกิดแบบนะครับอึกอักอะไรขึ้นมาชำระหนี้ไม่ได้ดีฟอลต์อะไรต่อมิอะไรพวกนี้นะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็สามารถที่จะมาเคลมกับบสยได้แต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาว่ามี silent period ไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับบอกว่าพอให้เงินกู้ไปปั๊บเนี่ยนะครับจะต้องรอประมาณสักปีหนึ่งถึงจะมาเคลมได้แม้ว่าลูกค้าเนี่ยจะเสียหายนะครับตั้งแต่เดือนแรกอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะต้องไปดูกฎเกณฑ์ว่าจะยังไงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลต้องไปคุยกับบสยต้องไปคุยกับธนาคารพาณิชย์ว่าคุณต้องลดลาวาศอกบ้างนะครับถามว่าลดลาวาศอกยังไงเช่นไอ PGS 10เนี่ยโครงการที่10เนี่ย PGS ครั้งที่10เนี่ย SMB ที่จะเข้าโครงการเนี่ยเขาระบุชัดเจนเลยว่าจะต้องเป็น SMB ที่ยังต้องดำเนินการอยู่สำคัญที่สุดต้องเซ็งลีฮอก็คือต้องค้าขายมีกำไรนะครับถึงจะเข้าได้เท่านี้ไม่พอนะยิ่งถ้ามีหลักประกันจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนี่ผมพูดเองนะบอกยิ่งถ้ามีหลักประกันเนี่ยครับมันก็จะยิ่งดีขึ้นอีกมันก็ต้องมาถามว่าโอ้โหไอ้ SME ที่บอกว่านะครับสามารถที่จะกู้ได้ทิ้ง40 ล้านเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยถามว่ามีอยู่สักกี่รายแล้วรายที่แย่ๆที่เข้าไปถึงแหล่งเงินกู้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเซ็งลีฮอปอ่ะนะมันบวยฮออ่ะมันไม่ได้อะนะครับตรงเนี้ยนะครับก็ต้องถามว่า SME ที่แย่ๆอยู่คือขาดทุนอยู่หรือเป็น NPL อยู่ณเวลานี้จะทำยังไงนะครับจะทำยังไงถึงจะเข้าโครงการนี้ได้หรือว่าจะต้องเข้าโครงการนี้แบบไหนตรงนี้รัฐบาลต้องเคลียร์นะต้องคุยให้ชัดเจนนะครับนะต้องคุยให้ชัดเจนไม่ใช่แบบโอ้โหเบ็ดเสร็จแล้วนะครับรัฐบาลก็ให้นโยบายไปแล้วก็รอดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับ SME ที่เข้าถึงเนี่ยเขาเข้าไปตั้งแต่10 โครงการแรกแล้วยังเหลืออยู่ในโครงการที่11อีกเนี่ยก็คือ SME ที่เข้าโครงการที่1ถึงโครงการที่10ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องดูนะครับนอกจาก2เรื่องนี้แล้วรัฐมนตรีคลังนะครับเมื่อวานนี้ทั้งยังมอบหมายธนาคารออมสินเนี่ยจัดหาวงเงิน100,000 ล้านเพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อนะครับในอัตราดอกเบี้ยต่ำคือซอฟต์โลน 0.1% ให้กับธนาคารพาณิชย์แล้วก็ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยไปปล่อยต่อในอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่เกิน 3.5% ต่อปีแต่แค่3 ปีแรกนะครับแค่3 ปีแรกนะ 3.5% นะครับโดยตั้งเป้าหมายในการดึงลูกค้ารายใหม่ให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้จะเสนอให้ครม.พิจารณาเราก็ต้องดูอีกนะเราต้องถามว่าทุกวันนี้ถามจริงๆเดี๋ยวนะว่าคนที่เขาไม่มีหนี้เนี่ยแล้วเขาอยู่แบบไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอยู่แบบพอเพียงเนี่ยเขาต้องการเงินกู้เหรอคนที่มีเงินกู้คนที่ต้องการเงินกู้ในเวลานี้ก็คือคนที่ไม่ไหวแล้วอ้าปากประง่าครับเขาถึงอยากจะได้แล้วถามว่าในกลุ่มเนี้ยนะครับที่บอกอ้าปากประง่าอยู่เนี่ยจะมีโอกาสนะครับได้สินเชื่อพวกนี้ออกมาหรือเปล่าคือถามว่าเข้าถึงไหมเข้าถึงแหละแต่ถามว่าจะได้หรือเปล่าอันนี้ว่ากันไปนะครับ